นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องแฟนที่ทันแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ EP ที่ 9 นะฮะเหลืออีกแค่4 ตอนนะครับผม9-12เนาะใกล้ละ1 เดือนต่อจากนี้นะครับผมเรื่องราวตอนนี้กำลังเข้าสู่พาร์ทของความรักแล้วก็เรื่องราวของการย้อนอดีตไปดูว่าจริงๆแล้วอดีตของหมอเจของเราเนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวกับการไม่ชอบของหวานทำไมถึงเปลี่ยนผันตัวมาเป็นหมอฟันแทนเดี๋ยวต้องดูอดีตของเขาหน่อยว่าเป็นยังไงนะฮะแต่ก่อนเราขอบคุณก่อนนะทาง GMTV ที่อนุญาตทำเรชั่นได้นะครับไปดูกันสิครับวันนี้เขาจะไปเดทกันด้วยดูซิว่าจะเป็นยังไงแต่ก่อนไปดูกันนะครับผมกับแฟนที่ทันแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำเพราะผม EP ที่ 9 ครับไปเลยป้าครับป้าเจสบายดีนะลูกสบายดีครับแม่แล้ววันนี้แม่มาทำอะไรครับเนี่ยจะมาเยี่ยมบ้างไม่ได้หรือยังไงฮะกั๊กความจริงกูมีเรื่องนึงที่ยังไม่บอกมึงอะอะไรมาพูดซะน่ากลัวเลยกูกับพี่เจเป็นแฟนกันแล้วพรุ่งนี้ได้เหรอเพื่อนดีว่ะฮัลโหลพี่อยู่ไหนแล้วเนี่ยพี่มาถึงแล้วก็นึกว่างานเข้าซะละตอนแรกก็งานเข้าแหละพี่ก็ใช้ไปบอกแม่เขาพี่ติดธุระหลังจากนี้เรา2 คนจะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะชุดแบบนี้ที่นี่ไม่ย้อนกลับไปวันนั้นเลยเนาะตั้งใจให้ชุดเหมือนเดิมไม่เหมือนนะขาดดอกไม้อะไปเดทกับพี่นะครับน่ารักไม่ใช่ยาน้ำน่ารักเนอะเอ้ยอย่ามากวนกับแฟนฉันถ้ากวนเดี๋ยวเธอก็จะยื่นเงินเธอก็จะแกล้งบ้างเห็นไหมล่ะ
โหยพี่ไม่เคยมาที่อย่างนี้เลยเหรอ ไม่เคยอ่ะ โอ้โห บอกเลยพี่ติดใจแน่นอน เครื่องนั้นผมก็เคยเล่นนะ เอาอันนี้ผมแชมป์เลยบอกเลย ถ้าพี่ได้ลองแล้วอ่ะ พี่ลืมห้องสมุดแน่นอนไปเล่นแค่นั้นกัน เครื่องนี้เลยครับพี่ นี่เกมอะไรอ่ะ อันนี้มันคือเกมวัดค่าพลังครับ มันจะให้คะแนนตามแรงที่เราทุบลงไปงั้นผมเล่นก่อนนะ โอ้โห ได้ตั้ง10แน่ นี่ยั้งแรงมาแล้วนะครับเนี่ย พี่ขอเล่นบ้างดิ เดี๋ยวพี่จะด่า13ทะลุปลอดแตกไปเลย 15 ผมว่าเครื่องมันรวนนะครับพี่ ไปเล่นเกมอื่นกันไหม โยนได้ส่งมือด้วย เอ้า สอนพี่ปะน้อง เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย น่ากลัวมาก คนชวนมาจ่อยแล้ว สนุกอ่ะไม่หมดจริงด้วยอ่ะ เล่นอะไรต่อดีนะ อันนู้นไหม เราเห็นเขามีความสุขควรจะมีความสุขสิ เรามาจ่อยเพราะรู้สึกว่าเราอ่ะปกป้องเขาไม่ได้ ไม่มีอะไรเก่งกว่าเขาเลย เห็นแล้วคิดถึงวันนั้นเนาะ หวังว่าวันนี้พี่คงไม่ต้องโดดน้ำตัวเปียกอีกนะ แกล้งไปยืนบนฝั่งเหมือนเดิมปะจะได้เหมือนตอนวันนั้นเอาไม่ใช่ เห็นบ่นว่าคอแห้ง ก็เลยไปซื้อมาให้ทำไมกลัวซองชี่อีกเหรอ กลัวอะไรล่ะเปล่าสักหน่อย ใครไปกลัวอะไรแบบนั้น เดี๋ยวลืมอะไรหรือเปล่า ลืมแหละไรอ๋อ รีบจนเกือบพลาดของดีแล้วไหมล่ะ รีบจนเกือบพลาดของดีแล้วมั้ยล่ะ ได้เดียวใหญ่เลยนะ ไม่ได้หรอก เคยมีคนบอกซองไว้ว่า มองไปข้างหน้าก็ถึงวัยดีแหละ แต่อย่าลืมมองข้างทางว่ามันสวยแค่ไหน แซวเก่งเราเนี่ย อุ๊ย ใช่ โชคดีนะที่พี่เตรียมเสื้อมาเผื่อด้วยอ่ะ อุ๊ย ผมกล่าวไว้แล้วว่าต้องเกิดอะไรแบบนี้ขึ้น ก็เลยเตรียมมาเหมือนกัน ได้ใส่เสื้อคู่สมใจแล้วเนาะเขาเรียกเสื้อคู่ที่ไหนล่ะรู้ใจขนาดเนี้ยเนื้อคู่ต่างหากไป เสื้อในทิ้งไปได้เลย ไม่จะไปนอีกต่อไปละ นี่วันนี้ห้ามเมาแล้วไปเหวี่ยงใส่ดีเจอีกนะ โอเคไหม เออรู้แล้วนะ อุ๊ยเมย์มา เดี๋ยวคนนั้นเป็นแม่พี่เลยอะ แม่พี่สไตล์นี้เหรอ ทำผมสีนี้เลย เดรสก็แบบนี้ อืม กระเป๋าก็แบบนี้
ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ นั่นแม่กูนี่ แม่ เจ๊ วันดีอีกครั้งนะครับแม่ แม่ มาทำอะไรที่นี่เนี่ย Sorry, honey. Toilet is so far. อย่าบอกนะแม่ ไอ้ฝรั่งนี่แฟนแม่เหรอ Hi, Joey. I'm Robert Krapp. พูดไทยได้ ฮัลโหล แม่ก็แค่เบื่อๆก็เลยโหลดแอปมาเล่นดู ไม่นึกว่าจะเจอรักแท้ อ๋อ แสดงว่าที่แม่มาหาเจเมื่อเช้า จะมาเช็คใช่ไหมว่าวันนี้เจไปไหนอะ เดี๋ยวนะ เจบอกแม่ว่าจะไปแนะแนวที่โรงเรียนเก่าแล้วทำไมมาโผล่ที่นี่ได้เนี่ย อ๋อ ก็แนะแนวเสร็จแล้วไงแม่ มากินข้าวต่อ เสื้อคู่ไม่สังเกตเลย ลืมตัวหรือเปล่า หน้าคุ้นๆนะเราเนี่ย เคยเจอกันมาก่อนที่ไหนหรือเปล่า ป้าครับ ป้า ใช่ ป้านั่นแหละ ไม่น่านะครับป้า เฮ้ย แม่ 好，啲問題哦，嗌埋神嘛，唔得。 แม่ รู้จักเขานานยังเนี่ย ก็นานแล้วนะตั้ง2 อาทิตย์เนี่ย ฮะ2 อาทิตย์ แม่2 อาทิตย์นานตรงไหนเนี่ย เขาเป็นใครมาจากไหนทำอาชีพอะไร แม่ไปไว้ใจเขาได้ไงเนี่ย โอ้โห เบี้ยมาแล้ว โรเบิร์ตไปอยู่คำฟอร์ม อันนั้นกัน เหรอ งั้นเมืองหลวงอเมริกาชื่ออะไร วอชิงตันดีซี วอชิงตันดีซี ไม่ใช่นิวยอร์ก ดีซีถูกแล้ว คุณทำอาชีพอะไร โรเบิร์ตเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับเรื่องบัญชีที่ซิลิคอนแวลลีย์ โอ้โห ขอไอดูนามบัตรยูหน่อยดิ เจ๊เสียมารยาทนะลูก ไอ้โอเคเบอยากให้แต่ไม่ได้ปกมา นั่นไงมิจฉาชีพชัดๆแม่โดนหลอกแล้ว ไปเถอะกลับ โอเค I will tell the truth ผมไม่ใช่พนักงานบัญชี เดี๋ยวผมไป ผมเป็น ประธานบริษัท CEO ครับ ลงทุนนะเนี่ยปลอมที่ไหนมาข้าวสารเหรอ ฮะ อ่ะ Google ก่อน Google ก่อน เช็ค เปิด ดิ ก่อน โอเค ของจริงพี่ ที่ไอ้ไม่บอกความจริงเพราะอยากให้เราดูกันที่นิสัยไม่ใช่พร้อมตานะ โรเบิร์ตมาอยู่เป็นคนน่ารักแบบนี้ล่ะ แล้วแม่พี่ไปไหนเนี่ย เห็นคุณโรเบิร์ตเขาชวนไปเต้นรำนะ โอ้ย แม่นะแม่ เป็นสาวเป็นนางไปกับผู้ชายอย่างนี้ได้ไง เป็น เนี่ สาวย เป็นนาง ไม่รักนวลสงวนตัวเลย พี่ไม่เข้าไปห้ามแม่เขาแล้วหรอ เห็นแม่มีความสุข เ
ซอง หึ เช็คบินแล้วกลับกันเถอะ ครับ นี่ท้องฟ้าสวยมากเลย พี่เจซองถามกันเลยดี ได้สิ ทำไมวันนี้ พี่ถึงยอมปล่อยแม่เขาไปง่ายๆแบบนั้นน่ะ ขอโทษ ไม่อยากบอกไม่เป็นไร ซองแค่คิดว่า พอเป็นแฟนกันแล้วอ่ะ พี่คงอยากจะแชร์อะไรให้ซองช่วยแบกไว้บ้าง บอกได้สิได้แค่นี้เอง เพราะว่า โรเบิร์ตทำให้แม่พี่ยิ้มได้อะซองเคยสงสัยใช่ปะว่าทำไมเด็กที่ติดขนมอย่างพี่ถึงเรียนหมอ ครับ ความจริงแล้วอ่ะ พี่มีพี่ชายคนหนึ่งนะ เขาชื่อพี่เจ๋ง อ๋อเจ๋งคือพี่ชายหนูก็แฟนเก่า จริงไม่ได้นะแม่ นี่ไอ้กระเป๋า โอ้ เนี่ย เขาตังเป็นเก ทำไมไม่ ส ซื้อใหม่สักทีลูก ฮะ ถือแบบเนี้ยเดินไปไหนมาไหนเนี่ยไม่อายคนเขาเหรอ เปลี่ยนไม่ได้หรอกแม่ พี่ถัดให้มา ก็เรียนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตั้ง6 ปี ลูกบ้านอื่นเขาเรียนแค่4 ปี แล้วก็จบมาช่วยพ่อแม่ทำงานละ โอ้ยแม่ จบทันตากต้องเป็นหมอฟันดิแม่อยากได้คนช่วยเก็บค่าเช่าอะนะ ให้เจทำไปดิ ดูสภาพวันๆกินแต่ขนมมากคงหางานทำได้หรอก เอ้าต้องมากูได้ไงเนี่ย หยอกไปนะโอ้ยนะฝากซักเสื้อกาวให้เจ๋งกันดิ โอ๊ย ใช้แม่ตลอดซักเสื้อกาวไหม ไม่ หลังจากที่พี่เจ๋งเรียนจบ ก็กลายเป็นหมอฟันตัวท็อป ส่วนพี่ก็เรียนทำขนม หวังว่าวันหนึ่งจะเปิดร้านขนมเล็กๆ ไกลกับตันนั่นแหละ อ๋อ เลิกควรจะเป็นแบบนั้นนะ ถ้าไม่ใช่วันหนึ่งมีรถฝ่าไฟแดงมาชนพี่เจ๋ง แต่นั้นไม่ใช่ครั้งแรกหรอกนะ ที่มีคนจากไปจากครอบครัวพี่อะเพราะว่าพี่เสียไปตั้งแต่พี่ยังเล็ก แม่เลี้ยงพวกเรา2 คนมาด้วยตัวคนเดียวเลยนะภาพจำของพี่อะแม่เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมาก อุ๊ยเหมือนฝนกำลังจะตก เดี๋ยวแม่ไปเก็บผ้าก่อนนะ แม่ เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้มั้ง
เชื่อเขาเลยอ่ะยังมีอารมณ์ทำงานบ้านอีกอ่ะ แม่เขาคงไม่อยากอยู่เฉยๆอะเจ๊เห็นแบบเนี้ยนะ แม่ก็เสียใจมากเลยนะ ใช่เหรอนะ เห็นตอนพี่เจ๋งอยู่ตีกันทุกวันเลย เจ๊แม่เจ๊เขาเรียนจบแค่ป .4 แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็อยากให้ลูกเขาได้เรียนสูงๆ เจ๊เชื่อไหมว่าตอนที่เขารู้ว่าเจ้าเจ๋งมันสอบติดทันตะเนี่ยเขาแอบมาโม้กับพวกญาติๆเป็นประจำเลยนี่ขนาดน้าปวดฟันแทบตายอะนะเขายังห้ามน้าไปหาหมอเลย บอกรอเจ้าเจ๋งมาเรียนจบก่อนแล้วค่อยไปทำกับมัน นั่นแหละ คิดดู เป็น แล้วกัน แม่เป็นพ่อ ข้อตังค์คือเป็นเกส1 นาที บางครั้งความฝันของเราเกิดจากการที่เรารับความฝันของใครต่อมาแล้วเอามาแบกไว้ที่ตัวเรา แม้เราจะไม่เคยฝันว่าจะเป็นสิ่งนั้นก็ตาม แม่ เจไปก่อนนะ นี่ไอ้กล่องใบนั้นน่ะเมื่อไหร่จะซื้อใหม่สักทีฮะ ถือไปไหนมาไหนเนี่ยไม่อายคนเขาบ้างหรือยังไง เอานะเดี๋ยวเจค่อยซื้อใหม่ เฮ้ย เมื่อไหร่จะมาช่วยงานแม่ได้สักที เรียนอะไรก็ไม่รู้ตั้ง6 ปี ไปนะ อืม พี่ก็เลยสัญญากับตัวเองว่า พี่จะทำทุกอย่าง เพื่อรักษารอยยิ้มนั้นไว้ แต่วันนี้พี่เกือบทำมันพังซะเองอะพี่เจฟังนะ พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย พี่แค่เป็นห่วง ว่าเขาคนนั้นจะทำรอยยิ้มแม่พี่หายไป ว่าแต่พี่เองเหอะได้ยินบ้างหรือเปล่า ไม่รู้สิ ถึงพี่ต้องเลิกติดขนม ต้องทนอ่านหนังสือจนดึก บางวันเครียดอะ
แทบไม่ได้นอนเลยอะแล้วก็มีใครบางคนนะที่ทำให้พี่ยิ้มได้ ดูคลิปคนไลฟ์กินขนมเหรอ สวัสดีครับชาวมันหมูทุกท่านนะครับนี่คือช่องหลับก็หิวตื่นก็หาวพี่น้องตองน่ารักคนนี้นะครับจะมากินขนมให้ทุกคนดู ถ้าใครชอบเนี่ยส่งหัวใจให้กำลังใจกันได้นะครับ และขนมที่น้องซองจะกินในวันนี้ก็คือ ขวดตองนั่นเอง ถ้าพี่ทำให้แม่พี่กลับมายิ้มได้ ซองก็เป็นคนที่ทำให้พี่กลับมายิ้มได้เหมือนกันนะ ขอบคุณนะ ครับ งั้นผมขออะไรตอบแทนหน่อยดิ อะไรอะ คือกั๊กอะไม่เชื่อว่าเราสองคนคบกัน จนกว่าจะได้เห็นลูกผมหอมแก้มพี่ แค่เนี้ย ได้ดิ ถ้ามันท้าขนาดนี้ก็จัดให้มันไป เอาเลยปะ เดี๋ยวหาว่าใช้ AI อีก 1 2 จุ๊บ ยังนับไม่เสร็จเลย มันต้องอย่างนี้ ก็ผิดฉากอันเด็ดทั้งทีอะ ซองหอมแก้มพี่ว่ามันธรรมดาไป พี่หอมเลยดีกว่า มันจะได้เชื่อไงว่าเราเป็นแฟนกัน ใครบอกว่าปิดฉากหึยังเหลืออีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำด้วยกัน หมดแล้วนี่ ครั้งนี้ซองไม่ได้เมานะ ตั้งแต่มีเธอเข้ามา โอเค ชีวิตฉันก็ Complete ดี อ่ะอีกนิดนึง มี อีกนิด เธ นึง อดู อีก แล สักนิดนึง แบบ อีกสักนิดนึง นี้ข้าง เออ ๆก็อุ่นใจ นั่นแหละ ช่วยอยู่กับฉันแบบ มันต้องนิดนึง มันต้องนิดนึงรอบก่อนมันไม่ได้รอบนี้มันต้องได้อืม เธอทำให้ฉันยิ้มได้ ขอบใจนะที่มาส่ง ไม่เป็นไรครับ ผมก็ทำให้พี่ได้แค่นี้แหละมาเจอกันครับ เฮ้ยพี่มีอะไรพี่ มีอะไร พี่เป็นไรใจเย็น ตัวไหน อ๋อ พี่ใจเย็น แถวบ้านผมมีเยอะมาก ตัวใหญ่กว่านี้อีก เดี๋ยวผมจัดการให้ เรียบร้อยแล้วครับพี่ รีบเข้าไปเร็ว ขอบใจนะน้อง น้องแม่งโคตรเท่เลยอ่ะ เมื่อกี้พี่ว่าไงนะ พี่บอกว่ากาโคตรเท่เลย จริงๆนะ ทั้งวันต้องการแค่นี้แหละ ทั้งวันต้องการแค่นี้ เชี่ยนี่มันแฟนกันจริงๆด้วยอ่ะ ว้าย ตายแล้ว อะไรนี้จูบกันนิดนึงนอนบนเตียงเลย พี่เจตื่น เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมเราสองคนอยู่ในสภาพนี้อ่ะ พี่จำได้คร่าวๆว่า
อากาศมันหนาว เราเลยไปซื้อเบียร์คนละกระป๋อง กี่กระบอกนะพี่ ใส่งานนี้เราจะไหลยาว จนเรา เดี๋ยว มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ เราแค่ร้อนเดี๋ยวถอดเสื้อนอน ไม่มีอะไรหรอก แล้วไปข้อหน้าของผมกับพี่ยังอยู่ครบ ใช่ครบ แต่พี่ใส่ของซองนะซองน่าจะใส่ของพี่อ่ะ งั้นแสดงว่าเมื่อคืนเรา ทำกิจกรรมบางอย่างที่ต้องถอดกางเกงในสองพี่ขอโทษนะ เปล่าซ้อมแค่นอนเฉยๆ มันเป็นครั้งแรกของพวกเรา แต่ซองจำอะไรไม่ได้เลย ไม่เป็นไร ถ้าสองจำไม่ได้ งั้นเรามาทำครั้งแรกของเราอีกครั้ง ฉันว่าแล้ว มันจะจำไม่ได้เลยจริงๆเหรอฮะ มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ มันต้องมีสักคนที่จำได้ไหม ได้สิ ถ้าสองโอเค พี่ก็โอเค งั้นไม่ติดม่านก่อนไป มันแสบตา ไว้อากาศมาแล้วเว้ย เรียนเลยวันนี้ไม่ต้องสนใจแล้ว โอ้สตรอเบอรี่ด้วยอ่ะ นี่แนะมีคนรีบเหรอมานี่เลยมีคนรีบเหรอ เพราะกว่าพี่เจ๋งจะกลับอ่ะ เจก็หลับแล้วมั้ง เดี๋ยวกูปรุงเอง ยังไงมันก็ต้องรอกูทำแลบเสร็จก่อน นี่เป็นวันเกิดของเจ ทำไมเจจะกินก่อนไม่ได้ วันเกิดมึง แต่เค้กกูเว้ย อยากกินมากอ่ะก็ไปซื้อเองดิดีนะ ไอเจ รอกูกลับมาค่อยกินพร้อมกัน รอก็ได้วะ อย่าบอกว่าไม่มีวันนั้น วันนั้นไม่ได้เกิดขึ้น พี่เจเป็นไร พี่ตายก่อนพี่ภายในวันเกิด เปล่า พี่แค่ ฝันถึงวันที่เราสลับเกงในกันนะ จะไปรื้อฟื้นมันขึ้นมาอีกทำไม แต่เมื่อคืน เราก็ไหลยาวกันนี่หรือว่าเขายังชั่วของซองยังอยู่ เฮ้ย แล้วของพี่หายไปไหนอะ เซอร์ไพรส์ก็พี่ดัดอะพอทิ้งไว้นานแล้วสบายกว่าเยอะ กี่โมงแล้วอะพี่นัดแม่พี่ไว้ตอนเช้าอะ ไปหาไปใส่ก่อนได้ไหม มีเทียมมันเกิดขายไหมครับ อยู่ด้านในซ้ายสุดครับ โอเคครับ อ๋อหรือวันนี้จะเป็นวันเกิดของเจ๋งวันเกิดของเจ พี่ก็เป็นคนอบอุ่นเหมือนกันนะเนี่ย มีเทียมมันเกิดขายด้วย จริงๆจะสั่งเทียนไหว้พระแต่สั่งผิดทำไมคนเราต้องดีใจที่แก่ขึ้นด้วยอะ ก็เวลาที่มีคนให้เค้กให้ของขวัญเป็นพี่ไม่ดีใจเหรอ ไม่อะก็ถ้าพี่อยากได้อะไรก็พี่ซื้อเองได้ ไม่เห็นต้องรอวันเกิดเลย แล้วมันเหมือนกันตรงไหน แล้วมันไม่เหมือนตรงไหนอะหรือว่าเค้กวันเกิดมันอร่อยกว่าเค้กทั่วไปเหรอ เอ้า ก็แปลว่าถ้าเป็นวันเกิดผม พี่ก็ไม่สนใจงี้ดิ
สำหรับพี่นะวันเกิดมีไว้ให้เด็กตื่นเต้นเท่านั้นน่ะฟังตัวยัง นี่ครับจ่ายเงินครับ 20 บาทครับสแกนได้ขอบคุณครับพี่รู้ไหมครับว่าวันนี้วันอะไร วันอะไรหรอ ก็90 วันที่เรารู้จักกันนี่ครับเอาจริงๆผมเหนื่อยมากเลยอะไม่ว่าจะทำยังไงพี่ก็ไม่ลืมคนเก่าสักทีสงสัยคงต้องเป็นผมเองอะที่ต้องลืมพี่ นี่เล่นละครกันอยู่เหรอ พูดแบบนี้เดี๋ยวป้าเหนียวเลย คัดผิดหน้าพี่ อันนี้มันบทนักเลง ขอโทษ ก็บอกแล้วไงว่าต่อบทไม่เป็นไม่ไปต่อคนอื่นนะ แค่อยากได้ยินพี่อ้อนบ้าง ฮะ อ๋อเปล่าพักเติมพลังกันหน่อยดีกว่า อ่ะไปดื่มแล้วก็ซอย ขอบใจนะ เหมือนรู้ว่ากำลังหิว แล้วนี่ซ้อมไปถ่ายงานอะไรหรอ อ๋อ ทีสิทธิ์รุ่นพี่อะครับ ได้ยินว่านางเอกก็สวยมากเลยนะไอเราก็เสน่ห์แรงซะด้วยนี่ว้าวุ่นเลย จริงเหรอ ขอดูรูปหน่อยดิเร็วๆเปิดรูปให้ดูหน่อย ผมล้อเล่นเฉยๆพี่ไม่มีอะไรหรอกเป็นมุกกักช่วยกันหน่อยดิเดี๋ยว เค้กวันเกิดตัวเองเซอร์ไพรส์ตัวเองอย่างนี้เหรอ โอ้โหหนักกว่าเพื่อนนี่นะมึงเย็นนี้กูมีถ่ายหนังนะ เอ้าเหรอ มึง คือพี่เจแม่งคีบครูใส่กูเว้ยทำเป็นไม่สนใจงานวันเกิด กูเลยจะจัดสะพายชุดใหญ่ให้ ดูสิจะยังคีบลุกได้อยู่หรือเปล่า แล้วนี่มึงไปรู้วันเกิดพี่เขาได้ไงวะ มันจะไปยากอะไร ในบัตรประชาชนทุกคนมีวันเกิด ซึ่งแม่งเป็นวันนี้ ไอ้เชี่ยถ้าอย่างนี้มันต้องรีบจองร้านแล้วอ่ะ ร้านดีๆมันน่าจะเต็มหมดแล้วอ่ะ ถ้าพาพี่เขาไปร้านหรูๆ กูว่าเขารู้ตัวแน่เลย กูอยากให้พี่เขาเซอร์ไพรส์อ่ะ งั้นลงอาหารคณะไหมมึง กูว่านี่เซอร์ไพรส์ งั้นเก็บไว้งานมึงแล้วกัน กูคิดไว้แล้วว่าจะพาพี่เขาไปที่คาดไม่ถึง พี่เจเขาเมมในมือถือว่าเช้าวันนั้น พี่เขาจะไปทำบุญกับแม่ แล้วหลังจากนั้น พอพี่เขากลับมาที่ห้อง ก็ต้องเจอกับเซอร์ไพรส์แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ ด้วยของขวัญสุดพิเศษเป็นตัวมึงเองผูกโบ ซองรู้นะครับว่าพี่ไม่กินของหวานอ่ะ แต่เค้กก้อนเนี้ยซองทำเองเลยนะ พี่เจคงไม่ใจร้าย กินให้ซองสักคำนะครับ เซอร์ไพรส์จริง เซอร์ไพรส์ว่าคนอย่างมึงเนี่ยทำเค้กเป็นด้วยเหรอ แล้วใครบอกว่ากูทำเป็น แต่กูรู้ว่าใครช่วยกูได้ต่างหาก ถ้าเป็นเรื่องขนมแล้วก็ ไว้ใจลุงได้เลย ขอบคุณมากครับลุง แต่ผมแค่จะยืมครัวลุงเฉยๆอ่ะ คนที่ผมจะให้สอนทำก็คือ พี่กัปตัน น้องซอง คิดไงมาให้พี่สอนทำเค้กเนี่ย อ๋อ ผมจะทำเค้กวันเกิดให้พี่เจอะครับ โอ้โห ซองก็รู้ใช่ไหมว่าพี่ชอบซองขนาดไหนอ่ะซองมาทำแบบเนี้ยมันย่ำยีหัวใจพี่ มันย่ำมากๆเลยนะซองรู้ตัวไหมซองเอ้ย กูก็กลัวจะเป็นแบบนั้น กูเลยบอกพี่เขาไปว่า กูจะเก็บข้อมูลมาเขียนบทอะท่าดาเค้กก้อนแรกในชีวิตที่ผมทำเอง อาจารย์ชิมสิครับ หน้าตาใช้ได้นะ อร่อยตั้งแต่คำแรก สมแล้วที่เป็นลูกศิษย์พี่ ขนาดพี่ทำเอง ยังไม่ได้รสชาตินี้เลย ผมปรับตามสูตรที่ผมชอบอะครับ
แต่ไม่ต้องห่วงนะผมจดไว้หมดแล้ว ไหนดูซิ เฮ้ย หายไปไหนอะและหลังจากนั้น12 ชั่วโมงต่อมา กูก็ลองผิดลองถูก กูก็ทำมันจนสำเร็จ เชฟถ้างั้นตอนนี้มึงก็เหลือแค่แอบเข้าไปในห้องพี่เขาแล้วก็เซตวันเกิดแค่นั้นเอง ใช่ แต่กูไม่รู้ว่าจะย่องเข้าห้องพี่เขายังไงอ่ะ กูไม่มีกุญแจ เฮ้ย อันนี้มันเรื่องแรกเลยป่าวะที่มึงควรนึกถึงอ่ะ พี่เจ พอดีห้องซองแอร์เสียคืนนี้ขอนอนที่ได้ปะ เชี่ยกูเห็นนางเอกละ ตัวจริงน่ารักสัตว์ ไอ้แม่งจริงเหรอว่ะกูเห็นบิวมันชิบหายเลย เดี๋ยวมึงรอดู นี่ไงมาแล้ว แฟนพี่ยาดาปะจริงด้วย พี่ปอนแต่งหน้าทางนี้ได้เลยครับ พี่ปอนสวัสดีค่ะทานข้าวมาหรือยังคะจ้ะเดี๋ยวเชิญนั่งแต่งหน้าทางด้านนี้ได้เลย เอาอึ้งน่ารักจนอึ้งดิมึงอะ อึ้งเลย น่ารักเนอะ เดี๋ยวคืนนี้พี่นอนเตียงไปเลยนะ เดี๋ยวซองนอนโซฟาให้ ไม่เอา เป็นแฟนกันแล้วอ่ะ ก็นอนเตียงเดียวกันไปเลยดิ นี่พี่ไม่ได้คิดอะไรทะลึ่งอยู่ใช่ไหม เฮ้ย ไม่เหลือ แล้วพรุ่งนี้มีธุระต้องไปทำหรือเปล่า ว่ะ พรุ่งนี้พี่นัดกับแม่ไว้ตอนเช้าอ่ะ เอาเหรอ งั้นตอนพี่ไปทำบุญน่ะ เดี๋ยวซองอยู่เก็บห้องให้ ขอบคุณนะ รู้ได้ไงจะไปทำบุญ เมื่อกี้พี่ไม่ได้พูดว่าไปทำบุญนี่จะว่าไปช่วงนี้ มีกลิ่นขนมเค้กติดตัวมาบ่อยๆ แล้วก็ยังมีการทำตัวแปลกๆ ฟังมีอะไรปิดบังพี่ปะ นี่เป็นคนนั้นปะเนี่ย ว้า โดนจับได้ซะแล้ว จริง ๆ แอร์ห้องซองไม่ได้เสียหรอก ซองแค่อยากมาใช้แอร์ห้องพี่เฉย พี่กะไว้แล้วเชียว ดีนะที่พี่รู้ทันน่ะ พี่ก็เลยเตรียมบ็อกเซอร์ตัวใหม่ไว้เลยเนี่ย เดี๋ยว ปิดม่านก่อนดิพี่ ไม่อ่ะ ปิดตาก็พอ โอ้ย เจ้างี้ใช่ปะ ครั้งนี้ ผมไม่ยอมพี่แล้วนะ เปลี่ยนจากเรื่องกินเค้กก็เป็นเรื่องนี้ได้ เก่งไหมล่ะ เจ้างี้ใช่ปะพี่เจ พี่เจ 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 ฉันกลัวซองสไปวันเกิดเสร็จแล้วแบบว่า รู้สึกไม่ดีอะสิ โทษทีนะ นั่งฟังพี่ดราม่าซะยาวเลย รถใหม่ซะด้วย รถอีกคันหนึ่งของที่บ้านพี่เองอะขึ้นรถไหม
โฆษณารถนะโตโยต้า พี่ซองขอชาร์จโทรศัพท์หน่อยดิ พี่ใช้ที่ใช้ไวเลสอยู่อะถ้าซองจะชาร์จมีที่อื่นอีกนะ มีตรงนี้ มีข้างในนี้แล้วก็ข้างหลังนี้ซองเลือกเลยอยากชาร์จตรงไหน เอ๊ะ มีตรงนี้อีกนี่ ตรงไหน นู่นน่ะเอาไว้ชาร์จมือถือ แต่เนี่ย เอาไว้ชาร์จมือซอง ถ้ารู้ว่าออนขนาดเนี้ย ขอเป็นแฟนตั้งนานแล้ว ขอบคุณนะพี่ ที่ยอมเล่าเรื่องพี่ชายให้ฟัง หลังจากเนี้ย พี่เล่าให้ซองฟังได้ทุกอย่างเลยนะ ซองไม่อยากให้พี่แบกไว้คนเดียว ตกลงใครชาร์จให้ใครกันแน่เนี่ย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ รอพี่นะเดี๋ยวกลับมา จะเอาเทียมไปปักเค้กวันเกิดให้เจเหรอ พี่กัปตัน พี่ก็เอะใจอยู่แล้ว ว่าทำไมซองถึงให้พี่สอนทำเค้กให้ ก็กลัวพี่จะเสียใจอ่ะ คนที่เสียใจอ่ะไม่ใช่พี่หรอกแต่เป็นเจ้าของวันเกิดอย่างเจนะฮะกลับมามีชีวิตเป็นของตัวเองสักทีเถอะ คนที่น้องซองเขารักอ่ะคือนายนะเจ ไม่ใช่พี่เจ๋งอย่างที่นายพยายามจะเป็น ซองพี่มีความสุขกับมันได้ใช่ไหม พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ปะ มีได้สิพี่ วันนี้วันเกิดพี่นะ อ่ะก็EP หน้าคงพูดถึงเรื่องวันที่เราดูกันนะฮะว่าวันเกิดเนี่ยน่าจะเป็นวันที่พี่ชายเสียชีวิต ก็เลยไม่กล้ามีวันเกิดอีกเลยนะครับผมรู้สึกว่าเป็นวันที่เรารู้สึกว่าวันที่เขาไม่ได้กินเค้กที่อยู่ในตู้เย็น วันที่พี่เขาไม่กลับมาเหมือนกับเป็นการลงโทษตัวเองกับความรู้สึกตอนนั้นรู้สึกว่าฉันเป็นต้นเหตุหรือเปล่าฉันเป็นสาเหตุนั้นหรือเปล่าฉันไม่ควรมีความสุขในวันที่พี่ชายฉันเสียหรือเปล่ามันคงจะเป็นอะไรแบบนั้นแล้วอีพีหน้าคงเป็นการปลดล็อกนะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นแล้วก็เดี๋ยวตัวซองคงช่วยปลดล็อกอะไรเงี้ยอีพีนี้ทำให้เห็นอย่างหนึ่งรู้ไหมว่าทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วว่าบทอันเนี้ยโอเคนะแต่สองคนเนี่ยตัวของมาร์คและโอมอะเล่นบทดราม่าดีกว่าบทตลกอันนี้พูดเลยนะรู้สึกว่าบทตลกไม่ใช่ว่าน้องเล่นไม่ดีนะเล่นดีแต่ความรู้สึกคือมันจะมีความอิมบาลานซ์ของความตลกอยู่คำว่าอิมบาลานซ์คืออะไรหมายความว่า2คนเล่นตลกแล้วไม่สมดุลกันมันจะมีความนึงตลกมากคนนึงดูไม่ตลกคนนึงบางทีดูรู้สึกว่าโอ้มันเป็นความเบียวของเขาแต่อีกคนนึงมันไม่ได้เบียวตามมันก็เลยจะเหมือนมีความแบบวิ่งไม่เท่ากันน่ะแต่พอเป็นพาร์ทดราม่าเมื่อกี้ครับผมพาร์ทที่เขาเล่นเหมือนแบบคนนึงต้องการแบกรับอารมณ์อีกคนนึงแชร์เรื่องที่ตัวเองเก็บเอาไว้ในใจตั้งนานไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เหมือนพี่ชายตายไปแล้วความฝันของพี่ชายเป็นหมอความฝันของคุณแม่ที่เหมือนกับปากแข็งที่ไม่ได้บอกว่าอยากจะให้ลูกเป็นหมอเลยแต่จริงๆคือแม่พอลูกเป็นหมอโหแม่ดีใจมากๆตัวเองที่ต้องเห็นว่ามันเป็นความฝันของคุณแม่อยากเห็นแม่มีรอยยิ้มอีกเพราะแม่เสียพี่ชายไปแล้วเราก็เลยเอาความฝันของพี่ชายมาแบกไว้ที่ตัวเราเองทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เป็นหมอฟันเหมือนพี่ชายเป็นแล้วก็จะให้แม่มีความสุขให้แม่กลับมามีรอยยิ้มอีกครั้งหนึ่งเราเป็นเหมือนตัวแทนของพี่ชายทำสิ่งนั้นที่พี่ชายทำให้สำเร็จทำให้เราไปทำให้สำเร็จมันดราม่ามากนะเรื่องแบบประเด็นที่เขาพูดถึงอะแล้วคนที่แชร์ริ่งตรงนั้นน่ะมันคือตัวของซองคือคนที่โอบรับเนาะเหมือนกับเป็นคนที่ทำให้เขามามีรอยยิ้มพี่ยิ้มให้ทุกคนพี่ทำให้คนมีความแบบเป็นหมอฟันไงทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มแล้วพี่ทำให้คุณแม่มีรอยยิ้มแล้วพี่รู้สึกทำให้อยากให้เห็นแม่มีความสุขพี่มีความสุขบ้างไหมโหคำถามนี้สำหรับคนที่แบบเก็บความสุขเอาไว้ในใจแล้วไม่เคยปล่อยมันออกมาเลยเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าพอที่จะรับตัวเองไม่พร้อมที่จะรับมันตัวเองไม่ได้สามารถที่จะรับมันได้อะมันผิดจิตใต้สำนึกเราสั่งแบบนั้นนะเนาะเวลาเราสูญเสียอะไรสักอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่ควรจะมีความสุขอะร่างกายมันสั่งตัวเองว่าพอจะมีความสุขปุ๊บก็ถอยกลับมามันทำให้มันเห็นประเด็นก่อนหน้านี้หมดเลยว่าพอจะได้เป็นแฟนก็ถอยตัวเองกลับมาพอจะขอเป็นแฟนก็ถอยตัวเองกลับมาไม่กล้าที่จะเป็นแฟนกับซองอะไรเงี้ยดึงตัวเองออกมา
จนแบบสุดท้ายต้องมีเพื่อนมาบิ้วมีทุกอย่างเพื่อตัวเองถึงจะกล้าเป็นแฟนซึ่งไอ้ตรงนี้แหละมันคือการที่เขากลัวการมีความสุขเขาไม่กล้าที่จะมีความสุขแต่พอวันเนี้ยมันมีคนมาถามเขาบอกว่าพี่เหนื่อยไหมพี่อะไรยิ้มบ้างหรือเปล่าโอ้โหมันแบบมันอิมแพคกับความรู้สึกมากเลยนะมันเหมือนกับไม่เคยมีใครมาถามความรู้สึกฉันแบบนี้เลยอ่ะฉันเก็บมันไว้ตลอดเลยอ่ะขนาดฉันยังไม่กล้าถามตัวเองเลยว่าฉันควรจะยิ้มได้ไหมอะไรเงี้ยพอถึงมีคำถามในพี่ได้ไงว่าพี่ควรมีความสุขได้ใช่ไหมวันนี้วันเกิดพี่อ่ะแล้วซอมมันคือจุดสบายใจที่เขามาโอบรับตรงนั้นน่ะก็ไม่แปลกใจว่าแบบ2 คนจะคลิกกันมากจนไปเมานู่นนี่นั่นแล้วก็มีอะไรกันเนาะแต่ทำให้เห็นอะไรมาทำให้เห็นที่เหมือนที่พี่บอกไปว่า2 คนนี้เล่นบทดราม่าแล้วมันดีมากแล้วมันอิมแพกมากซึ่งเราเห็น2 คนก็สกิลในการเล่นดราม่ามาตั้งแต่ตอน Last Twilight แล้วบทที่ตัวของมาร์กเล่นดีอ่ะคือบทที่เป็นพี่ชายและเป็นดราม่านะแล้วบทที่โอมเล่นดีก็คือบทที่เป็นเพื่อนที่ดราม่าเหมือนกันคือตอนนี้เขาอยู่ Last Twilight เนาะพออยู่คู่กันรู้สึกว่าพอมันเป็นเรื่องเนี้ยถามว่ามันน่ารักไหมมันน่ารักแต่มันน่ารักเกินไปจนรู้สึกว่ามันไม่พอดีกับสิ่งที่2 คนนี้เขามีสกิล2 คนนี้เขามีสกิลมากพอที่จะโฮความดราม่าไว้ได้และทำให้คนเชื่อได้ว่า2 ตัวละครเนี่ยเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆนั่นแหละคือสิ่งที่เห็นใน EP นี้นั่นคือการที่รู้สึกว่าเราเชื่อมากเลยว่าซองคือคนที่จะดึงพี่เจออกมาจากความทุกข์ได้เราเชื่อมากเลยว่าซองเข้าใจพี่เจเต็ม 100%เราเชื่อมากเลยว่าคนอย่างพี่เจอ่ะไม่ได้มีความสุขจริงๆแต่เขากำลังใช้รอยยิ้มอ่ะเคลือบความทุกข์เอาไว้อยู่โคตรจะเชื่อรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าทำให้รู้สึกว่าเขาเล่นสิ่งนี้ได้ดีแต่กลับพอเป็นพาร์ทตลกอ่ะเรากลับไม่ได้เชื่อเขาว่าเขาจะตลกได้เรากลับไม่ได้เชื่อเขาว่าซองอ่ะเป็นคนแบบนี้เรากลับไม่เชื่อเขาว่าซองจะตลกแล้วออกมาเป็นแบบนี้แล้วไม่เชื่อว่าตัวของเจจะตลกแล้วเป็นแบบนี้มันทำให้พอเราดูรู้สึกว่ามันมีความเบียวมันมีความล้นมันมีความไม่พอดีนั่นแหละคือเรียกความที่มันไม่สมดุลกันของ2 คนแต่พอเป็นพาร์ทดราม่ารู้สึกว่ามันใช่มากๆมันพอดีมากแล้วมันดีมากๆอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับเรื่องต่อไปของมาร์คโอมเหมือนกันนะฮะอยากให้พิจารณาเป็นเรื่องที่มันมีความดราม่ามากขึ้นไม่ใช่ใสๆสดใสอะไรแบบนี้รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ใช่ตัวน้องทั้งหมดหรืออาจจะต้องมีใสๆที่มันมีความดราม่าบ้างประมาณนึงอะไรเงี้ยก็ต้องลองดูนิดนึงรู้สึกว่าบางทีมันพอมันตลกมากไปจนมันตลกอย่างเรื่องนี้เขาเรียกว่าอนิเมะนะตลกอนิเมะคือตลกล้นจนเกินไปมันไม่ใช่ตลกแบบสารคดีเทวดาที่มันจะมีความขำในการพูดคุยแต่ไม่ใช่ขำที่ตัวละครมันดูเป็นแบบอนิเมะอ่ะแต่นี่ดูตัวละครมันดูเป็นแอนิเมชันไปหน่อยอะไรเงี้ยตรงนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่ามันน่าจะเจอจุดที่เหมาะกับเขามากที่เจอแหละก็คือความเป็นดราม่านี่แหละที่มันแทรกเข้าไปเพราะเขาเล่นกันดีมากเนาะ EP นี้ก็ EP นี้ก็พูดถึงนั่นแหละคือเริ่มจากที่คุณแม่ก่อนเห็นคุณแม่ไปเที่ยวบาร์เนาะกับผู้ชายคนหนึ่งก็กลัวจะเป็นสแกมเมอร์แล้วก็เห็นบอกอุ๊ยมันไม่ใช่เขาเป็นแบบ CEO จริงๆชอบเล่นมุกประธานบริษัทแล้วเห็นคุณแม่มีความสุขมีรอยยิ้มก็เลยนึกถึงอดีตขึ้นมาว่าแม่ไม่ได้มีรอยยิ้มมานานแล้ววันที่แม่มีรอยยิ้มอีกครั้งคือวันที่เขาสอบติดหมอฟันแล้วแม่ก็เห็นเสื้อกาวขาวบ่นไปแหละว่าเรียน6 ปีแต่แม่ซักและตากอะไรก็มีรอยยิ้มมีความสุขทุกครั้งเราว่าอันนี้คือพาร์ทหนึ่งที่โคตรจะหนักนะไม่ได้เบานะเพื่อนมันพาร์ทที่เรากำลังเอาความฝันของใครคนหนึ่งมาแบกไว้นั่นคือพี่ชายของเราเพราะเราอยากทำความฝันนั้นนะให้มันสำเร็จและ2คือเราอยากจะเห็นแม่ที่กำลังทุกข์อยู่ตอนนี้มีความสุขมันคือคนที่คิดถึงคนอื่นนะฮะมันคือคนที่คิดถึงความสุขคนอื่นแล้วณวันนั้นมันลืมความสุขของตัวเองไปแล้วมันเอาสิ่งที่เป็นความสุขของคนอื่นมาตั้งว่าฉันอยากจะให้แม่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วยิ่งรู้ว่าแม่จบป .4 มันรู้สึกว่าแม่อยากจะเห็นลูกคนนึงจบอ่ะพี่ชายทำไม่ได้แล้วเพราะพี่ชายเสียไปก่อนฉันจะเป็นคนที่ทำให้แม่มีความสุขเองคือฉันจะเรียนจบหมอฟันให้ได้แล้วทำให้แม่มีความสุขคือมันเอาความสุขของคุณแม่ตั้งแล้วก็ตัวเองทำอะไรก็ได้ให้แม่มีความสุขอันเนี้ยมันเป็นแค่ช่วงวัยเรียนมันยังไม่เห็นภาพชัดเนาะถ้าโตขึ้นมันจะเริ่มเห็นภาพชัดว่าบางครั้งการที่เราเอาความสุขของคนอื่นมาแบกจนมากเกินไปจนเราไม่ได้มีความสุขเลยอ่ะมันคือการที่เราตั้งความฝันโดยการมีคนอื่นมากจนเกินไปจนเราลืมความสุขของเราเองแล้วพอวันหนึ่งเราสูญเสียแม่ไปแล้วอ่ะมันจะเข้าสู่ภาวะดิ่งเลยนะฮะเพราะเราไม่รู้ความสุขนั้นถูกกำหนดด้วยอะไรเพราะเราไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองพอที่จะมีความสุขได้อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวมันเป็นสิ่งที่ดีแต่มันก็มีความน่ากลัวนั้นด้วยถ้าเราไม่รู้ว่าเราต้องการความสุขที่แท้ที่เราต้องการคืออะไรอันนี้พี่แฮมเคยเป็นมาก่อนความฝันสมัยก่อนเป็นเด็กเป็นเป็ดก็คือเรียนทุกอย่างเพื่อให้รู้สึกว่าสิ่งที่พ่อแม่มีความสุข
อะไรที่รู้สึกว่าพ่อแม่รู้สึกว่ามันเป็นแบบสิ่งที่หาเงินไม่ได้พ่อแม่ไม่เข้าใจ ถ้าเราไปเรียนคงจะต้องทะเลาะกันเราไม่อยากให้พ่อแม่ทะเลาะกับเราไม่อยากให้พ่อแม่มีความทุกข์พ่อแม่เหนื่อยมาตลอดอยู่แล้วแล้วพ่อแม่ก็จบแค่ป .4 ป .5 ป .6 อะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าเนี่ยคือปริญญาตรีใบแรกที่จะให้พ่อกับแม่ได้เราก็อยากจะเรียนอะไรที่รู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเขาเข้าใจ เราก็เลยเลือกเรียนเกี่ยวกับพวกการเงินบัญชีเพราะรู้สึกว่างานแบบนี้เป็นสิ่งที่เขาเข้าใจว่ามันจะมีอาชีพที่สร้างรายได้ให้ลูกเราได้นะมีความทำให้ลูกเรามีความสุขได้สิ่งที่พ่อแม่ไปไม่ถึงลูกเรามันไปถึงแต่ถามว่าวันนั้นน่ะมันใช่ความสุขของเราไหมก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นมันเป็ดไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองต้องการอะไรมีความสุขอะไรแต่เราไม่เคยถามหาความสุขหรือสิ่งที่เราชอบเลยเพราะรู้สึกว่าเราต้องเรียนเก่งเราต้องเรียนให้ดีที่สุดโดยที่เราไม่ต้องรู้ว่าความชอบของเราคืออะไรเราขอแค่ติดมหาลัยดีก็พอเราขอแค่ติดมหาลัยท็อปในประเทศก็พอได้เกียรตินิยมได้ที่1ก็พอมันคิดอยู่แค่นั้นน่ะแต่พอมันโตขึ้นมาพอเราหาเงินได้เยอะขึ้นเรียนพวกท่านได้ดูแลตัวเองได้อย่างดีมันทำให้เรากลับมาคิดว่าแล้วความสุขของเราคืออะไรนั่นแหละครับมันคือจุดเริ่มต้นที่รู้สึกว่าวันนั้นเราย้อนกลับไปถ้าเราจะเรียนจริงๆนะวันนั้นน่ะถ้าเราไม่กดตัวเองเอาไว้เราอยากจะเรียนอะไรเราอยากเรียนนิเทศเราอยากเรียนเกี่ยวกับคอนเทนต์เราอยากเรียนเกี่ยวกับการตลาดซึ่งเราไม่ได้เรียนสิ่งนั้นแต่สิ่งนั้นมันก็ถูกกลับมาเติมเต็มด้วยวันนี้แหละที่พยายามทำช่องส่วนหนึ่งเพราะรู้สึกว่ามันคือได้เติมเต็มความฝันอะไรบางอย่างในวัยเด็กและเราไม่สนใจเรื่องเงินเรื่องอะไรกับสิ่งนี้เลยนะเรารู้ว่าสิ่งนี้เราทำแล้วเรามีความสุขกับมันมากเรารักมากขอให้อย่างเดียวคือมันอย่าทำให้มันทำเราเหนื่อยกับมันแต่อย่าทำให้มันทำร้ายตัวเราในอนาคตหรือสุขภาพของเราก็พอแต่ขอให้มันเลี้ยงความสุขของเราไปเรื่อยๆก็พอคือทำแล้วมีความสุขเราทำไปเถอะโดยที่เราไม่รู้ปลายทางมันคืออะไรในการทำสิ่งนี้นะเราไม่รู้ว่าปลายทางของการทำช่อง YouTube มันคืออะไรมันจะมีความฝันเพื่อใครหรือเป็นทำสิ่งนี้แล้วมันจะดีกับใครแต่เรารู้ว่าทุกๆวันเราอยากทำให้มันดีขึ้นทำให้เราทำแบบมีความสุขขึ้นทำแล้วมันไม่เหนื่อยทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเกลียดมันอยากจะมีความสุขไปเรื่อยๆทุกๆวันแล้วก็เดินไปเรื่อยๆแบบไม่ได้มีจุดหมายหรอกแต่แค่รู้ว่าวันนี้ทำจบ1คลิปฉันมีความสุขแล้ววันนี้ทำจบอีก1คลิปฉันมีความสุขแล้วและฉันโตกับมันไปเรื่อยๆและสิ่งที่ได้กลับมาคือผู้ชมครับรู้สึกว่าทุกคนก็อาจจะมีคนที่คิดหรือไม่คิดเหมือนกันเราแต่รู้สึกว่าทุกคนก็ชื่นชอบเราในแบบที่เป็นเราเป็นตอนนี้อะไรเงี้ยกับเราไม่รู้ follower แบบเป็นเครื่องการันตีสิ่งนั้นหรือเปล่านะเราไม่รู้ว่าสิ่งผู้ที่ติดตามเรามันเป็นเครื่องบอกหรือเปล่าว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่เราเรียกว่าสำเร็จเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้นิยามความสำเร็จอะไรก็ตามกับสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้แต่เราแค่รู้สึกว่าเราทำดีขึ้นทุกวันแล้วก็มีคนที่ชอบในสิ่งที่เราทำเพิ่มขึ้นทุกวันแค่นี้ก็มีความสุขแล้วอันนี้เรารู้สึกว่าอันนี้คือความสุขที่รู้สึกว่าเรามาเจอตอนโตนะเรารู้สึกว่าเราเลยเข้าใจตัวของหมอเจประมาณหนึ่งว่าบางทีพอถึงจุดหนึ่งมันจะแบกสิ่งนั้นต่อไปไม่ได้และมันจะต้องหาให้เจอว่าตัวเองความสุขจริงๆของเราคืออะไรเพราะเราก็เอาความสุขของคนอื่นมาแบกที่ตัวเราอยู่อะไรเงี้ยก็พันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะผมกับ EP นี้ส่วนที่เหลือก็คือเขามีอะไรกันแล้วนะจ๊ะ EP นี้ก็ติงนังตังนิงไปเรียบร้อยก็ไม่ได้โชว์อะไรมากหรอกความรักมันดูใสๆก็มากสุดก็แค่จูบคู่นี้นะครับผมจะมากกว่านั้นก็ไม่ได้แค่เห็นว่าถอดเสื้อแวบๆก็พอก็ต้องรอดูกันต่อไปสัปดาห์หน้าว่ามันจะไม่ได้มากกว่านี้หรือเปล่านะครับผมแต่วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่สื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย